นางสาวอินดี้ตอนทะเลาะกับเพื่อนอินดี้ทำไมจะทำแบบนี้เธอโกหกแล้วทำไมเธอช่างเป็นคนที่หลอกลวงเก่งจังเลยนะเสียแรงจริงๆที่เราเป็นเพื่อนกันมาเธอช่างไม่น่าคบเอาซะเลยแล้วผิดหวังในตัวเธอมากๆอ่ะทำไมเธอจะต้องพูดแบบนี้ด้วยเธอก็เหมือนกันเป็นคนที่ไม่เคยฟังอะไรเลยชอบคิดเองเองเราก็ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอเหมือนกันแหละปัญหาวัยรุ่นช่างวุ่นจริงๆอินดี้กับเพื่อนซีทะเลาะกันยกใหญ่ถึงขั้นเลิกคบกันว่าแต่ว่าเขาทะเลาะเรื่องอะไรกันนะ